องศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุทธินี อิทธิเมคิน สาขาอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะชื่อโครงการวิจัยเป็นการศึกษาระยะที่ 2 ของการให้สารน้ำระยะสั้นทางหลอดเลือดดำสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับยาต้านมะเร็งชนิดซิสพลาตินค่ะการร่วมประกวด R2R Award เป็นโอกาสหนึ่งของนักวิจัยในโรงพยาบาลศิริราชที่ได้นำเสนอแล้วก็มีโอกาสที่จะเผยแพร่ผลงานวิจัยให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นรวมถึงทำให้แพทย์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีโอกาส recognize แล้วก็นำงานวิจัยนี้ไปใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นค่ะการวิจัยนี้เริ่มจากเวชปฏิบัติจริงเนื่องจากผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดชนิดซิสพลาตินจะมีผลข้างเคียงต่อไตคือค่าการทำงานของไตบกพร่องรวมถึงมีความผิดปกติของเกลือแร่ต่างๆดังนั้นเนี่ยจึงต้องมีการให้สารน้ำล่วงหน้า1 วันก่อนที่จะให้ยาเคมีบำบัดและหลังให้ยาเคมีบำบัดจะต้องมีการให้สารน้ำต่ออีกประมาณสัก 6-12 ชั่วโมงรวมเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 2 วันซึ่งผู้ป่วยจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลต่อมาเนี่ยพอเรามีคนไข้จำนวนที่มากขึ้นมีการบริหารจัดการเตียงที่ลำบากมากขึ้นคนไข้จะต้องรอเตียงทำให้ได้รับการรักษาที่ไม่ตรงเวลาการให้ยาซิสพลาตินร่วมกับการให้สารน้ำระยะสั้นก็คือประมาณ6 ชั่วโมงเนี่ยมีการศึกษาในต่างประเทศซึ่งทำในโรคมะเร็งปอดแต่ในคนไข้ของเราเนี่ยค่ะอาจจะมีมะเร็งชนิดอื่นที่หลากหลายรวมถึงมะเร็งศีรษะและลำคอซึ่งมีความเสี่ยงต่อการขาดน้ำที่เยอะกว่าโดยที่คนไข้กลุ่มนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการกลืนการกินอาหารรวมถึงมีโอกาสที่จะมีเยื่อบุช่องปากอักเสบจากการฉายรังสีดังนั้นคนไข้เหล่านี้ค่ะอาจจะไม่เหมาะที่จะให้สารน้ำระยะสั้นดังข้อมูลจากต่างประเทศโดยรวมเนี่ยจึงเป็นที่มาที่จะทำการศึกษาในประเทศไทยดูว่าถ้าเราให้สารน้ำระยะสั้นคือประมาณสัก6 ชั่วโมงคนไข้เหล่านี้จะสามารถให้ยาซิสพลาตินได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่รวมถึงผลข้างเคียงทางไตที่เราต้องการลดโดยการให้สารน้ำเนี่ยจะมากขึ้นเมื่อเทียบกับการศึกษาในต่างประเทศหรือไม่ผลการศึกษานะคะโดยรวมก็พบว่ากลุ่มที่ได้สารน้ำระยะสั้นคือการให้น้ำเกลือในเวลาช่วงประมาณสัก6 ชั่วโมงรวมทั้งก่อนและหลังการให้ยาเคมีบำบัดชนิดซิสพลาตินคนไข้เหล่านี้ค่ะมีผลแทรกซ้อนทางไตคือค่าการทำงานของไตบกพร่องมากกว่าปกติเนี่ยประมาณ33%หรือประมาณ1 ใน 3ซึ่งไม่แตกต่างจากกลุ่มควบคุมก็คือการให้สารน้ำปกติในช่วงเวลาประมาณสัก1 วันแบบที่เราทำกันมาในอดีตดังนั้นเนี่ยการศึกษานี้ค่ะจึงยืนยันว่าการให้สารน้ำระยะสั้นสามารถทำได้ดีในผู้ป่วยไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเพื่อการประหยัดเวลาและในสถานที่ที่พร้อมสามารถทำเป็นคนไข้นอกได้โดยรวมนอกจากที่จะผลแทรกซ้อนทางไตไม่แตกต่างกันผู้ป่วยที่ได้รับสารน้ำระยะสั้นยังมีอัตราการที่จำเป็นจะต้องหยุดยาก่อนกำหนดจะต้องปรับยาเคมีบำบัดหรือจะต้องเปลี่ยนยาเคมีบำบัดเนื่องจากผลข้างเคียงทางไตเนี่ยไม่แตกต่างจากกลุ่มที่ได้รับสารน้ำตามปกติค่ะงานวิจัยนี้ค่ะได้นำเสนอในแง่ของการตีพิมพ์นะคะในวารสาร JCO Global Oncology ซึ่งเป็นวารสารทางประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็มีการอ้างอิงมีการนำไปใช้แล้วก็เขียนต่อในวารสารอื่นๆนะคะนอกจากนี้เนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยค่ะเราได้นำเสนอเผยแพร่ในระดับชาติคือในที่ประชุมมะเร็งวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทยซึ่งมีอายุรแพทย์โรคมะเร็งเข้าร่วมนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้นำเสนอภาพรวมแล้วก็ผลลัพธ์การศึกษาทั้งหมดซึ่งจะเป็นแนวทางให้อายุรแพทย์โรคมะเร็งสามารถเลือกใช้การให้สารน้ำแบบนี้ได้ในสำหรับคนไข้ที่ได้รับยาซิสพลาตินในบางสถานพยาบาลซึ่งการบริหารเตียงมีความยุ่งยากมีความแน่นกว่าปกติสามารถบริหารเตียงเป็นคนไข้นอกได้โดยที่ใช้เวลาให้สารน้ำและยารวมกันเนี่ยประมาณสัก6 ชั่วโมงแต่อย่างไรก็ดีเราก็ยังไม่ทราบว่ามีการ
นำไปใช้อย่างแพร่หลายมากน้อยแค่ไหนในปัจจุบันค่ะการนำวิจัยไปใช้จริงตั้งแต่มีผลงานวิจัยออกมาเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีประเด็นที่แพทย์ผู้ดูแลหรือว่าอายุรแพทย์ที่ดูแลคนไข้เหล่านี้ค่ะอาจจะมีความไม่คุ้นเคยมีความไม่เชื่อมั่นว่าการรักษาแบบที่เรานำเสนอเนี่ยมีความปลอดภัยเพียงพอเพราะว่าเขาก็ใช้การให้สารน้ำแบบโอเวอร์ไนท์คือข้ามคืนเนี่ยเป็นเวลาแบบเป็นมากกว่า10 ปีแล้วก็ได้รับการสั่งสอนกันมาแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่มีโอกาสได้นำผลงานวิจัยเผยแพร่มากขึ้นทั้งในที่ประชุมระดับนานาชาติที่ประชุมระดับประเทศรวมถึงการเผยแพร่ผ่าน R2R Award เนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นมีการเพิ่มขึ้นของการมองเห็นจากอายุรแพทย์โรคมะเร็งในหลายๆที่ทำให้การนำไปใช้เนี่ยอาจจะกว้างขวางมากขึ้นก็มี2 อย่างใหญ่ๆนะคะอันแรกก็คือปัญหาหรือสมมติฐานในการวิจัยค่ะว่าเราได้สามารถนำปัญหาที่เกิดขึ้นในเวชปฏิบัติจริงนำ intervention ที่สามารถทำได้จริงหากผลการวิจัยเนี่ยออกมาเป็นบวกร่วมกับทีมที่ปรึกษาแล้วก็ทีมงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นรังสีแพทย์ซึ่งอำนวยความสะดวกในการที่จะ include คนไข้เข้าร่วมวิจัยเพราะว่าคนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคนไข้ที่ได้รับการฉายแสงร่วมด้วยในแง่ของสถิติ methodology ที่มีการช่วยกันคิดช่วยกันทำนำเสนอวิธีการทางสถิติรวมถึงมีการจัดการทางสถิติที่รัดกุมและเหมาะสมทำให้สามารถได้จำนวนผู้ป่วยที่เพียงพอในการวิจัยนอกจากนั้นเนี่ยค่ะก็ยังมีได้รับการสนับสนุนจากทางอาจารย์ทางสาขาอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาในการที่ recruit คนไข้เข้าร่วมในการวิจัยรวมถึงผู้ให้ทุนคือ R2R เองเนี่ยค่ะก็มีการสนับสนุนเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการให้ทุนในแง่ของการเสนอแนะหรือติในแง่ที่สามารถสร้างสรรค์ให้ผลงานวิจัยเนี่ยออกมาได้ดียิ่งขึ้นค่ะโดยรวมก็ทางทีมวิจัยก็ขอบคุณผู้วิจัยทุกคนขอบคุณคนไข้และญาติครอบครัวที่ร่วมในการวิจัยขอบคุณพยาบาลแล้วก็ผู้ร่วมวิจัยที่ช่วยในการเก็บข้อมูลรวมถึง R2R แล้วก็ฝ่ายวิจัยของคณะด้วยค่ะขอบคุณค่ะก็ต้องออกตัวก่อนว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการทำงานวิจัยนะคะแล้วก็สำหรับน้องๆหรือนักวิจัยรุ่นใหม่ๆหรือใครก็ตามที่เริ่มคิดเริ่มว่าอยากจะทำวิจัยในแนวนี้คือในแนวที่จะเอาไปใช้ในเวชปฏิบัติจริงก็คิดว่าทุกคนสามารถเริ่มได้ค่ะสามารถเริ่มได้จากสิ่งที่ใกล้ตัวเป็นปัญหาที่เราคิดว่าเรายังไม่มีคำตอบสามารถนำไปสู่วิธีการต่างๆโดยที่เราคิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะต้องอาศัยทีมผู้ช่วยไม่ว่าจะเป็นแพทย์สาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆโดยอาศัยความร่วมมือของบุคลากรที่หลากหลายรวมถึงขอคำปรึกษาในผู้รู้อะค่ะซึ่ง R2R ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดีค่ะ